ามาสู่ช่อง DIY CIY ค่ะ Do it yourself build it yourself craft it yourself และตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับซีรีส์ My Hands My Home โปรเจกต์บ้าๆที่เราจะเปลี่ยนบ้านทั้งหลังด้วยมือของเราเอง และตอนนี้ได้เดินทางมาถึง EP ที่ 3 ของ The Living Room แล้วนะคะ หลังจากที่ 2 EP แรกเป็นเรื่องของการสร้างเตาผิงไฟจำลองเพื่อเพิ่มความโคซี่ให้กับห้องนั่งเล่นของเราค่ะใน EP นี้เราจะมาทำการปรับปรุงห้องนั่งเล่นของเราใหม่เพื่อให้ได้ฟังก์ชันและก็ความสวยงามตามที่เราต้องการค่ะโดยที่เราจะมีงาน3อย่างด้วยกันที่จะทำก็คือ 1. ปรับปรุงผนังใหม่นะคะแล้วก็สร้างเฟอร์นิเจอร์ของเราเองส่วนสุดท้ายก็คือตกแต่งให้ได้ตามธีมที่เราต้องการค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำงานกันเลยค่ะเราเริ่มต้นด้วยการเก็บทุกอย่างออกจากห้องนั่งเล่นของเราเพื่อเตรียมพื้นที่ให้พร้อมสำหรับการทำงานหลังจากทำความสะอาดเราได้แกะคิ้วที่ติดผนังออกเพื่อปูผ้ายางพลาสติกเป็นการปกป้องพื้นของเราจากเศษปูนในขณะที่เราทำงานค่ะก่อนที่เราจะทำการฉาบตัวผนังของเรานะคะเรามาดูผนังเก่าของเราก่อนนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่า texture มันจะเป็นจริงๆมันก็คืออิฐมอนนะคะก่อขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ฉาบนะตั้งแต่ตอนแรกนะแล้วก็เวลาช่างเขาก่อเนี่ยเขาก็ไม่ได้ก่อให้เป็นแบบว่าอิฐโชว์เนาะมันก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นปูนอย่างนี้นะแล้วก็เป็นอิฐมอนแบบนี้นะคะเราก็แค่ทำสีเท่านั้นเองแล้วก็เราก็ใช้ตัวสกิมโค้ดนะคะโค้ดมันเข้าไปเพื่อปกปิดไอตัวรูพรุนพวกนี้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็ยังจะมีฝุ่นอยู่ถ้าเพื่อนๆเห็นเพราะเราไม่ได้ทาสีอีกรอบหนึ่งนะก็ปัญหาของตัวกำแพงที่เราไม่ได้ฉาบเนี่ยก็คือว่ามันจะมีพวกหยากใยแบบนี้ค่ะเพื่อนๆไปติดอยู่ทำให้เราทำความสะอาดได้ยากมันก็จะติดอยู่บ่อยๆนะนี่หยากใยแบบนี้อันนี้คือหยากใยที่มันอยู่หลังตัวรูปที่เราแขวนไว้5 ปีนะเราก็ไม่ได้ทำความสะอาดจนยกออกเนี่ยถึงเห็นก็นี่แหละค่ะคือปัญหาของเรามันเป็นเรื่องของการทำความสะอาดแล้วก็หยากใยเราก็เลยคิดว่าโซลูชันของการฉาบครั้งนี้มันก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะก็เดี๋ยวเรามาทำการฉาบกันค่ะเพื่อนๆอีกปัญหาหนึ่งที่เราเจอสำหรับห้องรับแขกของเราก็คือว่านี่ขาดนี่ขาดก็คือเพราะว่าตัวเฟอร์นิเจอร์ของเรามันสามารถทำให้น้องเหมียวของเราเนี่ยกระโดดขึ้นไปอยู่บนนี้ได้แล้วถ้ามันเห็นอะไรที่มันแบบว่าเหมือนอาจจะเป็นจิ้งจกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไปตะครุบเนาะทำให้ม่านของเราเนี่ยทั้งบ้านทั้งหลังเนี่ยก็คือเปลี่ยนบ่อยมากก็คือเปลี่ยนทุกๆปีเลยเพราะมันถ้าตรงไหนที่น้องเนี่ยสามารถกระโดดขึ้นไปยืนตรงนั้นได้ก็จะทำลายตรงนั้นหมดเลยก็ต้องเปลี่ยนกันบ่อยๆก็เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำเฟอร์นิเจอร์ใหม่ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ใหม่ของเราเนี่ยตัวแบ็กซีทเนี่ยมันจะไม่สามารถที่ทำให้น้องเหมียวเนี่ยกระโดดขึ้นไปอยู่บนนั้นได้เราก็เลยคิดว่าต่อไปเราคงไม่ได้มีปัญหาเรื่องของตัวผ้าม่านหรืออะไรต่างๆนานาอีกแล้วค่ะก็เดี๋ยวเราเริ่มฉาบกันค่ะเพราะเราก็เตรียมพื้นของเราเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มีแค่ผ้าใบบางๆอันหนึ่งเพราะว่าการฉาบเราก็คงไม่ได้ทำให้มันเลอะมากค่ะเราฉาบไปทีละนิดเนาะก็เดี๋ยวเริ่มฉาบกันค่ะอุปกรณ์ที่เราใช้ฉาบผนังของเราก็มีดังนี้นะคะเราก็จะมีฟอกกี้นะคะมีปูนเนาะที่เราผสมแล้วก็มีตัวฉาบแล้วก็ตัวเกลียงตัวนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มฉาบตัวผนังของเรากันค่ะนี่คือผนังของเรานะคะเพื่อนๆนี่ก็คือตอนนี้ texture มันก็จะเป็นแบบนี้อยู่เนาะขรุขระก็ก่อนที่เราจะทำการฉาบใช่ไหมคะเราก็จะฉีดน้ำลงไปเพราะจริงๆอ่ะปกติอ่ะถ้าเวลาทำงานกับตัวปูนที่แบบว่าเป็นปูนใหม่หรือว่าปูนที่แห้งแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยปกติก็จะต้องฉีดน้ำเข้าไปก่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อให้ตัวผนังเนี่ยมันมีความชื้นแล้วมันสามารถที่จะดูดปูนที่เรากำลังจะทำซ้ำเข้าไปหมายถึงว่าปูนที่เราจะฉาบเข้าไปได้ดีขึ้นนะคะก็พรมน้ำนิดนึง
ของเราไม่สามารถจะฉีดน้ำแล้วทิ้งไว้ได้เพราะว่าพื้นเราทำหมดแล้วเนาะทุกอย่างทำหมดแล้วเราก็เลยใช้วิธีนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มฉาบกันค่ะเราก็จะฉาบไปทีละเล็กละน้อยนะคะเพื่อนๆโดยที่จริงๆเราว่าปกติมันก็ต้องมีตัวที่ฉาบปูนะแต่ว่าเราจะใช้ตัวเกลียมไบโพลตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ปาดปูนให้ติดกับตัวผนังนะคะเพราะเราคิดว่ามันทำงานได้ดีกว่าถ้าเราจะต้องย้ำให้มันติดผนังได้จริงๆก็เดี๋ยวเราจะฉาบแล้วค่ะตัวปูนของเราคิดว่ามันค่อนข้างแห้งนะคะเพราะฉะนั้นเราจะฉีดน้ำลงไปนิดนึงนะคะให้มันมีความชื้นเราทำการฉาบผนังแรกก่อนที่จะไปผนังที่ 2 และผนังที่ 3 รวมทั้งหมดเราใช้เวลาฉาบไป 5 วันค่ะ โดยในแต่ละวันเราจะมีเวลาทำงานประมาณ 3 ชั่วโมง ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่าย 3 โมง ในการทำงานเพื่อนๆจะเห็นว่าเราใช้บันไดในการปีนขึ้นไปฉาบผนังส่วนบนซึ่งสูง3 เมตร 20 การใช้บันไดเพื่อความปลอดภัยไม่ควรยืนที่ขั้นสุดท้ายแบบเรานะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุร่วงหล่นลงมาได้ค่ะ อันนี้ต้องเตือนกันไว้ก่อน การทำงานในลักษณะนี้เพื่อนๆควรจะใช้นั่งร้าน หรือว่าใช้บันไดที่มีความสูงที่เหมาะสมจะดีกว่าค่ะ ทำเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆพอดีว่าเมมโมรี่เต็มก็เลยไม่ได้เทคช็อตสุดท้ายนะคะที่เราทำเสร็จแต่ตอนนี้คือเสร็จหมดแล้วก็ผนังนี้เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทาสีรองพื้นก่อนนะคะเพราะว่าเราทำเป็นผนังแรกก็ผนังตรงนี้ก็เสร็จแล้ว
ก็คงจะทาสีรองพื้น2ผนังนี้ก่อนอันนี้กับอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็รอให้มันแห้งวันหนึ่งแล้วก็ค่อยมาทาสีรองพื้นก็เป็นผนังสุดท้ายตอนนี้เรื่องของความเลอะก็จบลงไปแล้วเดี๋ยวคงจะต้องเก็บกวาดไอ้พวกผ้ายางที่เราเอามาปูนะแล้วก็เดี๋ยวคงจะทำความสะอาดมันนิดหน่อยค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทาสีรองพื้นแล้วก็ทาสีจริงกันค่ะเราได้ทำการทาสีรองพื้นทั้งหมด1รอบโดยเราใช้สีรองพื้นของโจตันรุ่น Jota Plus ค่ะส่วนสีจริงเราเลือกใช้สี 1001X White ของโจตันเช่นเดียวกันเป็นสีขาวทองอ่อนพร้อมอันเดอร์โทนสีเหลืองจางๆเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับบ้านเข้ากันได้ดีกับพื้นไม้และยังเป็นสไตล์มูจิที่เราชอบสีจริงเราทาทั้งหมด2รอบค่ะค่ะตอนนี้เราก็ทำผนังของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าดีใจมากเลยเพราะเราคิดว่าการทำผนังเนี่ยการฉาบการทาสีเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยแล้วก็หนักมากเลยค่ะ EP หน้าเราจะมาสร้างเฟอร์นิเจอร์ไว้ใช้เองนะคะเราจะทำสไตล์มูจิที่เราชอบค่ะฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะคะถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดให้หน่อยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ Happy DIY ค่ะบ๊ายบาย